เห็นเวลาเห็นหิมะแล้วไหนหิมะ หิมะฝนฝนตกมากกว่าหิมะวันหนึ่งมี3 ฤดูลมฝนแดดหิมะลูกเห็บมีหลายฤดูวันหนึ่งลุงเก่งหรือเปล่าเนี่ยครับเร็วไม่เห็นหัวสกะ